ไปยืนแล้วก็กล้าแล้วก็มองที่เท้าเราอ่ะก็มองเท้าหวาดเสียวเฮ้ยหวาดเสียวอย่ามองเท้าสิ อะไร อันก็ต้องสวัสดีพี่ว้าย呀，走走。哎呀，腰。เกาะเสาเลยลูกนั่งชิดๆใจเลยพิงเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราได้มีโอกาสไปเที่ยวที่อามาโนะฮาชิดาเตะเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นมาค่ะ เราก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆจากจุดชมวิวมาฝากทุกคนค่ะอามาโนะฮาชิดาเตะตั้งอยู่ที่เมืองมิยาสึทางตอนเหนือของจังหวัดเกียวโตค่ะ เป็นเส้นทางแนวสันทรายธรรมชาติที่ทอดตัวยาวกว่า 3 กิโลเมตร เชื่อมสองฝั่งของอ่าวมิยาสึเอาไว้ราวกับสะพานจากฟากฟ้าและถือเป็น1 ใน 3สุดยอดทิวทัศน์ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นเลยค่ะมาที่นี่เราสามารถชมวิวอามาโนะฮาชิดาเตะจากจุดชมวิวซึ่งมี2จุดค่ะจุดชมวิวแรกก็คืออามาโนะฮาชิดาเตะวิวแลนด์ในฝั่งสถานีอามาโนะฮาชิดาเตะและอีกจุดชมวิวหนึ่งก็คือที่สวนคาซามัตสึในทะเลฝั่งตรงข้ามค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปชมวิวจากสวนคาซามัตสึกันนะคะโดยสามารถนั่งรถรางเคเบิลคาร์หรือแชร์ลิฟต์ไปที่จุดชมวิวค่ะส่วนของเราขาขึ้นเรานั่งรถรางขากลับเรานั่งแชร์ลิฟต์ลงค่ะก็จะเป็นกระเช้ารอยฟ้าที่เป็นแบบเก้าอี้นั่งห้อยขาลงก็เลยจะลุ้นๆหน่อยนะคะแต่วิวสวยมากๆเลยค่ะใช่ครับได้แชร์ลิฟต์เหรอแล้วแต่คุณโอเคได้ครับวิวของอามาโนะฮาชิดาเตะจากจุดชมวิวที่สวนคาซามัตสึได้รับการขนานนามว่าโชริวคังหรือก็คือมังกรยักษ์ที่พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าค่ะเมื่อขึ้นไปบนจุดชมวิวของอามาโนะฮาชิดาเตะแล้ววิวสวยมากๆเลยค่ะมีจุดที่ให้ยืนชมวิวโดยพื้นยืนเป็นกระจกใสเห็นด้านล่างด้วยนะคะเรียกได้ว่าชมวิวสวยจากด้านหน้าแล้วพอมองลงพื้นที่ยืนกระจกใสแล้วตื่นเต้นและลุ้นขึ้นไปอีกค่ะชมวิวแล้วรู้สึกวิวก็คือแบบนี้นี่เองโอ้ไปยืนหวาดเสียวเท้าคุณครับอ๋อไปยืนแล้วก็กล้าแล้วก็มองที่เท้าเราอ่ะก็มองเท้าหวาดเสียวจริงเหรอครับเฮ้ยหวาดเสียวอย่ามองเท้าสิ อะไร อันก็ต้องสวัสดีพี่ว้ายหวาดเสียวอ่ะหวาดเสียวนะอีกรอบเลยอันนี้ด้วยเย้ดูเท้าหน่อยว้ายหวาดเสียว
มาที่นี่เขาแนะนำให้ลองทำมาตาโนะโซคิดูค่ะ หรือก็คือวิธีการดูสันทราย แบบการก้มหัวมองรอดหว่างขาตัวเอง วิวที่เห็นจะกลับหัวทำให้มองเห็นอามาโนะฮาชิดาเตะเป็นเหมือนมังกรที่กำลังทะยานไปบนท้องฟ้า เด็กชายกับพ่อก็ลองทำกับเขาด้วยนะคะ ส่วนแม่ไม่ได้ทำเพราะกลัวเวียนหัวหน้ามืดค่ะ โอเคหยอดก่อน ก่อนเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเอาเลย 啊，要收到正为止啊！不出来，我跟谁要一起收？哦， ตรงมังกรดีอยู่ 等一下啊。 อะไรเนี่ยเห็นอะไรหรือเปล่าครับชัดเลยล่ะ เรือคุณลองดูเรือเห็นเรือไหมครับ เห็นไหมลูก 你去站机堡那边。 โอ้เห็นแล้ว ส่วนที่ระเบียงชมวิวยังมีจุดให้โยนกระเบื้องผ่านวงแหวนได้ด้วยนะคะ โดยเชื่อว่าถ้าโยนกระเบื้องผ่านวงแหวนแห่งปัญญา จะนำโชคดีมาให้ค่ะ บ้านเราก็ได้ทดสอบโยนด้วยนะคะ 哎呀，会飘。 เอาที่แบบเป็นเรียบๆที่แบบว่า เป็นเบนเขาเลือกให้หน่อย จะ 现在要这样子用，因为我刚刚用想用瓶子先打水杯这样，对，会风杯带水。 หมุนความตักเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรา 那你拿来用直的，可能比较不会受风。 แล้วก็ แขน 不然你先看这个底示范一下。哦，蛮直的，还不错。哦， ใหญ่ 你是力气不够而已。但对，没错没错，很。都飘走， กว้างเลย 好厉害哦！ จับไว้ คุณเกาะด้านข้าง จับด้านข้าง ก็มองข้างหน้าไม่ต้องหันไปหันมานะลูกนะหันซ้ายขวาอย่างเดียวไม่ต้องหันหลังมา บ๊ายบาย เกาะเสาเลยลูก นั่งชิดๆใจเลยพิงเลย 到手。下一个呢？ โอเค 下一个吗？
がる場合がございます。乗車時はお静かにご利用ください。減速運転を開始しました。減速運転を解除します。乗車時はお静かにご利用ください。本日は天橋立リフトをご利用いただき誠にありがとうございます。Bar of the position of the chair leg. Stretch out your right hand to hold the bar of the chair leg. ตัวอย่างนั่งอีกรอบอ่ะ After you sit down, move your legs up immediately. คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ